วัสดีจ้าเพื่อนสักคนจ้ากับมื้อนี้ก็มาพอกันอีกแล้วนี่มื้อนี้หนูได้แนวมาสู้กินมื้อนี้หนูได้ตำเหลาจ้าตำเหลาทะเลมีกุ้งมีหอยแครงแล้วก็มีหมึกจ้ะกินกับลวกมีจ้าแล้วก็ปักแตงผักกาดขาวแล้วก็ดอกอ่อนทานตะวันเนาะจ้ามาจ้ามาซิมน้ำกันสดน้ำปลาหมึกกุ้งตัวใหญ่ๆมื้อนี้ตำบ่เผ็ดปานใดจ้ะเผ็ดพอดีแมงวันมาเร็วเร็ว
บักหลาหน่อยตื่นให้พ่อเพิ่นเอาก่อนเบิ่งทรงนุชคือสิกินบ่แล้วจังซี่เลยจ้ะแม่ลูกอ่อนกินหยังก็บ่ย้อนแล้วบ่แล้วย้อน
ไปแล้วจ้ะหน่อยแอลละจ้ากะคลิปนี้หนูขออนุญาตไปก่อนนะจ๊ะหนูสิไปกินต่ออยู่พอดีบักหลาหน่อยตื่นแล้วกะขอบคุณที่เข้ามารับชมเนาะจ้าขอบคุณทุกๆกำลังใจเนาะจ้าพอกันใหม่คลิปหน้าจ้าบ๊ายบาย